คลิปนี้นะครับเราจะมาทำด้ามด้ามขวานอันนี้ใหม่สืบเนื่องมาจากว่าปีที่แล้วเนี่ยเราได้ทำด้ามนี้ให้น้องคนหนึ่งบังเอิญว่าครั้งนั้นเนี่ยเราทำแล้วเราพลาดก็คือว่าเราตอกริมนะครับแล้วปรากฏว่ามันแตกนะครับริมตอกแรงเกินไปด้วยความที่ตรงนี้มันหนามันบางนิดนึงนะครับเราทำแล้วแตกตรงนี้แล้วเราได้อุดแล้วนะครับตรงนี้ก็แตกมันมีรอยแตกอยู่เนื่องจากเราตอกริมวันนั้นเราตอกริมแล้วเราพลาดวันนั้นเราเก่งมากแล้วก็มันเป็นสัญญาใจกันว่าเอานะเดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่เดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่บอกน้องเขาไว้แล้วด้ามนี้ก็ครบปีกว่าๆแล้วเราได้เรียกกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะมาทำด้ามใหม่ด้ามนี้นะครับในสไตล์ของเราซึ่งก็ไม่แตกต่างจากด้ามนี้มากนักนะครับตอนนี้เราจะเป็นเหลี่ยมหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ด้ามนี้เป็นอะไรที่เราค่อนข้างจะประทับใจมากนะครับเราทำแบบว่าเราทำด้วยใจจริงๆตอนนั้นนะครับเราทำแบบไม่ได้คิดอะไรเลยทำแบบฟรีๆกันใจแลกใจกันไปนะครับตอนนั้นก็รอติดตามนะครับว่าด้ามนี้จะออกมาเป็นแบบไหนครับหลังที่เราตัดออกมาแล้วนะครับจะเห็นว่าไม้มันแตกเป็น2เสียงจริงๆนะครับใช้ไปไม่นานก็หักครับเราเอากลับมาซ่อมดีกว่านะครับเดี๋ยวกลับมาซ่อมเปลี่ยนด้ามใหม่เลยเที่ยวนี้โอเคครับ
เ